นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับอยากให้ซีรีส์เรื่อง The Trainee นะครับผมหรือฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม EP ที่ 3นะครับผม EP นี้เดี๋ยวเขาจะไปออกสถานที่จริงออกกองจริงกันแล้วดูสิว่าจะเป็นยังไงการออกกองครั้งแรกของน้องไรอันนะครับผมจากคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลยต้องไปออกกองครั้งแรกจะเกิดความผิดพลาดยังไงรวมถึงการที่เขาไปหาคนที่เหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับว่าแคสนะครับผมไปแคสมาเสร็จแล้วเขาได้คนมาแต่ไอคนที่มาออกเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าตัวประกอบในฉากเนี่ยดันไม่อยู่นะครับผมจะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าจะดูตัวอย่างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะฮะทาง GMTV ที่อันนี้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมครับไปเลยมันฝึกงานหรือทำงานลงพิมพ์วะมันได้ความรู้อะไรวะถามจริงชุดผ่านแล้วนะจ๊ะเด็กๆอีเจนผู้ช่วยก็เคร่งเข่งน่ารำคาญเป็นไงโดนกันทุกคนใช่ไหมล่ะเอ็กซ์ตร้าที่ผมหาไว้เขาโกงเงินผมแล้วเขาก็บล็อกไปเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้จะร้องไห้ทำไมเนี่ยผมขอรับผิดชอบด้วยการลาออกครับพรินเตอร์ซ่อมเสร็จแล้วนะซ่อมเสร็จแล้วนะครับพิมพ์ได้แล้วครับพี่รับจ็อบเสิร์ฟไหมครับจริงๆคุณก็เป็นผู้ช่วยที่ไม่เลวนะแล้วถ้าพรุ่งนี้ยังมาฝึกงานอยู่เจอกันที่ออฟฟิศนะล้อหมุนตี 5:30ไลอันทำไมไม่ตอบวอทำไมไม่ตอบวอฝันปะเนี่ยสีแสงเงี้ยทำไมไม่ตอบวอทำไมไม่ตอบวอฝันเลยฉันว่าเกินตี 5เลยเนี่ยล้อหมุนไปยังเนี่ย
จะตีห้าแล้ แล้ว วถ้าพรุ่งนี้ยังมาฝึกงานอยู่ เจอกันที่ออฟฟิศนะล้อหมุนตี 5:30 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 เชี่ย คุณบอกผมว่า2 วัน นี่มันพลาดก็ไป3 วันแล้วคุณ อย่างนี้มันหลอกลวงผู้บริโภคกันชัด โอ้ยลุงเพิ่งสั่งไฟให้หนูเมื่อวานตอนเย็น นี่ยังไม่ครบวันเลยด้วยซ้ำอ่ะ แล้วขอร้องเลยนะ จะมาโวยวายอะไร ดูเวลาได้ลุง นี่เพิ่งตี 5 เอง ๆ ร้านให้เปิดเลยอุ๊ย ผมไม่สนใจแล้วเมื่อคืนน่ะ ผมไลน์มาบอกทางร้านแล้วว่า ผมจะมาเอางานเราตี 5 อะไรอ่ะ โทรศัพท์อันปะ เห็นไหมเนี่ยที่อยู่ เดี๋ยวคอยดูนะ ถ้างานเป็ดออกมาแล้วไม่ดีนะคุณแล้วคุณจะมีเวลาแก้ไหมฮะสีจะสวยปากก็ไม่รู้ลุงนี้ไปร้านอื่นดีกว่า ช้าก็ช้า แล้วงี้มันจะทันไหม ไม่ทันแล้วหนู เขาเพิ่งออกไปได้10 นาทีนี่เองล้อหมุนตี 5:30 เป๊ะ เขาไม่ได้บอกเองเหรอ ผมตื่นสายครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมโทรหาเพื่อนก็ได้ ชิบหายแล้ว หยิบมาผิดอันอีก ทำไมไม่ดูให้ดีวะอัน หยิบโทรศัพท์ที่ร้านมาทำไมเนี่ย ก็รีบอ่ะ นึกว่าเป็นของตัวเองก็เลยหยิบมา ไหนว่าจะลาออกไง เฮ้ยนาพี่อิงเลิกถามก่อน มันก็ใช้เครื่องที่ร้านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฉันตอบลูกค้าในคอมเมา แล้วนี่เดี๋ยวตามไปที่กองถ่ายเหรอ ใช่สายไป10 นาทีอ่ะ ตามไปคงถึงมาพอกันนะเขานัด6 โมง พี่อิงแค่นี้ก่อนนะจะเรียกรถละ โอเค ตอนที่ 3 สนามรบของผู้ใหญ่ ตัดบัตรนะครับพี่ครับ หลบไปเลย คนได้บอยอะคะ ถึงไหนแล้วคะ อันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ไว้ตรงนี้ครับผม โอเคครับ พี่บอลผมว่าเอาเฟรมให้มันขัดเลยหน่อยได้ปะเอา น้ำหมู มีคนอยู่ยูนิตดีให้ผมมาเนี่ย เดี๋ยวให้ฝึกงานไปทำให้ใช้ได้อยู่ โอเคครับ เจน พี่ขอน้องฝึกงานมาช่วยงานข้างนอกหน่อยดิ ผมให้น้องดูนักแสดงอยู่อะพี่ลำไยเดี๋ยวให้ปามาช่วยแล้วกันพี่ งั้นฝากด้วยนะ อย่าให้ต่างมานะ มันนรกแตกอะไรของกูวะเนี่ย ผมนัดคุณมาขึ้นรถที่ออฟฟิศกี่โมง ตี 5:30 ครับ แล้วคุณมาถึงออฟฟิศกี่โมง ถึงตอนที่พี่ออกไปแล้ว10 นาที จะกี่นาทีก็สาย10 นาทีก็คือสาย เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บปั้งเอาวอลให้น้องด้วย เวลาเรียกให้ทำอะไรจะได้ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวสแตนบายรอหน้าเซตด้วยปังแล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ลำไยข้างนอกพี่คือครับ ใช้ไม่เป็นอีก นี่คุณ ปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยเวลาอยู่หน้าเซตปิดยังไงอะปิดตรงไหนอะ น้องลก เฟ อ รม ยู่ ป นะ ระมาณนี้คุณลูกนั้นโอเคแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ จะเป็นไซส์ที่แคบกว่านี้แล้วก็จะเห็นฟีลลิ่งของความเป็นแม่มาก ถึงออฟฟิศยัง เขาเบื่อมาก กินแซนด์วิชที่เขาทำให้หมดด้วยนะ มามีอยู่กับลูกค้าไม่เล่นโทรศัพท์ โอเค คุณลูก แล้วทำงานก่อนนะ กาแฟหรือว่าชา พี่จูดี้เวอร์มาก ขอเป็นกาแฟ สอนเป็น AE หรือสอนเป็นคนใช้ คือต้องดูแลทุกอย่าง หน้ามอจ้า สแตนบายตรงนี้นะ ถ้าผมจะใช้เอ็กซ์ต้าคนไหนเดี๋ยวผมวอลเรียก ใช้เป็นปะเนี่ย
สโลว์ไป1 วิโมเมนต์ กดปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็พูด เดี๋ยวพวกพี่รอตรงนี้นะครับ อย่าเดินไปไหนมาไหน ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะไปไหนเนี่ยก็บอกทีมงานผม น้องพี่ไปซื้อกาแฟแป๊บนึงนะร้านมันอยู่ข้างสตูนี้เอง ไม่เป็นไรหรอกนะ ข้างหน้าก็ รีบกลับมานะครับ ทำไมมันปิดเสียงไม่ได้เหรอไงมือถือเธอเป็นเด็กไฮเทคนะน้อง ชี้ไม่อ ห อก นู เหรอ มือถือมันต้องติดง่ายกว่านั้นเยอะ เห็นอยู่ห้องข้างๆอ่ะนางปักชุดอยู่ห้องข้างๆเห็นบอกเมื่อคืนไม่ได้นอนกันเลยนะทีมเสื้อผ้า อ๋อ พี่บอกว่าลูกค้าขอเปลี่ยนชุดก่อนวันถ่ายอะเหรอ ใช่แม่ ลูกค้านะไม่เท่าไหร่เซ็งอีผู้ช่วยเนี่ย ลูกค้าให้ทำอะไรก็ทำหมด ทีมงานนะ จะทำทันหรือทำไม่ทัน แม่งไม่สนใจหรอก เออ จริงแม่เห็นด้วย พาย ถ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วขอนักแสดงหน้าเซตเลยนะ ไม่หรอกครับ อีกกี่นาทีเสร็จคะ แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนี่มันกี่นาทีละคะ จะได้บอกเขาถูก เดี๋ยวเสร็จไอ้ก็เห็นเองอะค่ะลองขึ้นนะครับ ตามเบรกเราใช้นักแสดงตอน 9 โมงนะคะ ตอนนี้ก็ 9 โมงแล้ว แป๊บก็คือแป๊บปะคะน้อง ให้เวลาพวกพี่นิดหนึ่งเนาะ มีเวลาเสร็จกล้องเสร็จไฟได้ แต่ไม่เวลาให้เสร็จหน้าเสร็จผม สนามอารมณ์ของผู้ใหญ่จริง ประมาณนี้ครับ โอเคได้เจน นักแสดงมาแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวให้นั่งรอก่อน ขอเอ็กซ์ตร้าป้าด้วยครับทีมอาร์ตครับ ผมฝากรีเซ็ตตรงนี้หน่อยครับ ๆอีป้ายังไม่มาอีกเวลากาแฟ คุณป้ายังไม่กลับมาเหรอครับ ลูกเห็นไปซื้อกาแฟยังไม่กลับมานะ คุณป้ายังไม่กลับมาเหรอครับ ลูกเห็นไปซื้อกาแฟยังไม่กลับมานะ อะไรวะ ปล่อยให้เอ็กซ์ตร้าออกไปซื้อกาแฟได้ไงอะ เขาบอกว่าไปซื้อร้านข้างๆครับ แต่ผมบอกให้สแตนบายตรงนี้ไง เรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ ผูกเชือกรองเท้าด้วย จะได้ทำงานคล่องตัวหน่อย มาแล้วมั้งป้า ไปเข้าเซตครับ ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ เรื่องปิดเสียงโทรศัพท์ ฉันว่าเป็นปิดเครื่องไม่ได้หรอ ฉันงงกับน้องมาก อันนี้ฉันไม่เข้าใจบทนี้ เครื่องมันจะปิดอะไรไม่ได้เลยหรือไงฮะ ปิดเครื่องไปเลยได้ไหมคือแบบเป็นฉันก็โมโห ครั นะ บ มันอะไรกันนะกันหนา เดี๋ยวเปลี่ยนเซตอัพ ไค ด รื่ อง ล โทรศัพท์ ลี่อิมเป็นช็อตฮีโร่แลนดิ้งได้เลยนะครับ วางกล้องแต่ละฉากเสร็จแล้ว เป็นไงพี่ ตามเบรกป่ะครับ ตามก็เครียดแล้ววันนี้แม่งมีแต่ปัญหา ทางนู้นโอเคป่ะ ก่อนผมมาก็โอเคนี่นะครับ เด็กทีมอาร์ตก็อย่างดีอะพี่ แล้วนี่พี่ให้เด็กฝึกงานไปคุมยูนิต B แทนผมนี่โอเคแน่ใช่ป่ะ โอเคแหละ ให้น้องมาลองทำดู มึงมาช่วยกูตรงเนี้ยถูกแล้ว แล้วนี่ทิ้งวอลไว้ให้น้องวันเนี่ยเรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นกินสกินได้เลยครับ เอากะเพราปลาหมึกจานหนึ่งครับ มึงหมดครับน้อง อุ้ย เอาหมึกหมดทีนี้ปริ้นยังไงล่ะครับเนี่ย
ไม่เก็บเสียงเหรอ ไม่เอามึงกระดกกระทะไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็ไปขึ้นที่มอลูกค้าเอง โอ้ยถ้าจะเก็บเสียงก็มีแต่เสียงไอ้ป๋ามันนั่นแหละดี ไอ้ป๋า มึงใส่พริกหยวกเพิ่มดิ ให้มันมีสีหน่อย จะได้ดูน่ากิน เหลืองโอเคแบ่งให้ เป็นไง ดี คือว่าไม่อยากให้อาหารลอยสูงจนเกินไปอะค่ะ อยากให้ความรู้สึกเหมือนแม่ทำกับข้าวให้กินอยู่ที่บ้านนะคะ ได้ค่ะ ยูนิต B อาหารไม่ต้องลอยสูงเกินไปนะ เอาเหมือนว่าแม่ทำอาหารให้ลูกกินที่บ้านอะ โอ้โห ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย ดีเลย ถ้ามีงานโมชั่นไม่ใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวกูจะให้มึงทำ แต่ว่าวันเนี้ยลองเรนเดอร์ดูก่อนละกัน โอเคไหม ได้ครับ สงสัยตรงไหนก็ให้ถาม ยอดจริง บอกว่าห้ามตอบช้าเกิน 30 นาทีไง แฟนเธอเหงามาก ต้องการคนคุยด้วย ทำงานค่ะลูก เด็กๆแหละเข้าใจได้ วันนี้จะได้ไหมเนี่ย ถ้าไม่ทำวันนี้ฉันจะวีนแล้วนะ ฉันต้องเสียเวลารอมันใช่เรื่องไหม รีบตอบฉันด้วย ฝึกงานคิวพี่ทีเมื่อไหร่อ่ะ พี่ออกสูบดีแป๊บนึงนะ อินนี่แหละป้าคนนี้เป็นปัญหาบ่อยนะ เขาสลับซีนถ่ายอยู่อะครับ เดี๋ยวเขาเดินกลับมาแล้วผมทำให้นะครับ โอ้ยนี่ไม่ใช่ว่าให้รอจนพักเที่ยงนะ ถามเด็กไม่รู้เรื่องสักอย่าง โทรไปก็ตัดสายอีกแล้ว ก็จะได้ป้ายไวนิ้วทันวันนี้ไหมเนี่ย พี่บี้ครับ นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหน เผื่อพี่ผู้ช่วยเขามาเรียกอะครับ พี่อิงลูกค้าทักมาด่าเพียบเลยอะไม่ให้เขาไปขอโทษเขาหน่อยเหรอ ขอโทษไปลูกค้าก็ไม่หยุดด่าหรอก โคตรงี่เง่าเลย ยอมเขาไปเถอะ โดนด่ามันไม่สนุกเลยนะ มึงก็ด่ากลับบ้างสิวะ ถ้าเราไม่ผิดอ่ะ จะยอมให้เขาด่าทำไม หน้าเซตอีก 5 นาทีพร้อมถ่ายนะครับ พี่อิงงั้นแค่นี้ก่อนนะ จะโทรมาบอกว่าจะปิดเครื่องแล้วอะ เออ ปิดไปเลย เดี๋ยวฉันเช็คในคอมเอา จบอีป้าไปอีกแล้ว ขอเอ็กซ์ตร้าป้าด้วยครับ อีป้านี่ตัวปัญหาอยู่นะเนี่ย ทำไมไม่ตอบวอ แล้วเอ็กซ์ตร้าไปไหนแล้วเนี่ย ทีมงานผมได้อนุญาตให้ออกไปไหมครับ พี่ก็บอกแล้วนี่ว่าออกไปสูบบุหรี่แป๊บนึง แล้วเขาได้อนุญาตไหมครับ ก็ไม่เห็นพูดอะไร คุณอนุญาตเหรอ ทีมงานบอกให้นั่งสแตนบายก็ต้องสแตนบาย คุณจะเดินออกไปไหนมาไหนเองไม่ได้ โอ๊ย ก็เด็กมันพูดรู้เรื่องที่ไหนอะต้องหัดทำงาน ให้มาสั่งพี่ที่เป็นรุ่นแม่ มันก็ยังไงอยู่ปะ อย่างน้อยเด็กมันก็ทำหน้าที่ในสิ่งที่ตัวเองได้รับมอบหมายมา คนรุ่นแม่ก็หัดทำบ้างอะครับ ถ้ายังอยากทำงานอยู่ก็ไปเข้าบล็อกกิ้ง แต่ถ้าไม่อยากทำงานแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมคุยกับโมเดลลิ่งให้ พูดกันดีๆก็ได้ ทีหลังก็พูดบ้างนะเขาไม่ฟังก็พูดให้เขาฟัง คุณเป็นเด็กฝึกงานคุณก็พูดได้เหมือนกัน เข้าใจไหม
ไลอัน โอ้ยปิดพลาสเตอร์ไปเลย แต่ได้ไม่หลุด เอาเทพกาวอย่าขอออเดอร์มาดิ ขอบคุณครับ อยากเห็นกองใหญ่บ้างว่ะ ยูนิตบีแม่งไม่เห็นมีอะไรเลย ออกกองรุ่นพี่ในคณะยังได้ทำงานเยอะกว่านี้อีก ไรอัน กินข้าวเสร็จแล้วมาหาผมหน้าเซตหน่อยนะ ครับพี่ขอบคุณหน่อยเนาะ วอก็ไม่ได้ปิดไม่เห็นมีใครเรียกบ้างเลย อีกคนอยากใช้ก็ไม่ได้ใช้สักที เขาจะยืมกล้องในคณะใช้ยังยากเลยพี่ จะไปหาที่ฝึกงานโปรดักชั่นตรงไหนก่อน แต่ว่ามึงเองไม่แย่นะเว้ยป๋าถ้ามึงหาโอกาสตัวเองได้อะกูว่ามึงไปต่อได้นะเว้ย ไม่รู้อ่ะพี่เดี๋ยวไปแคสงานดีไหมเป็นดาราให้มันจบ ไม่อย่าไปเป็นดาราแล้วเองมึงจะต้องรอให้เท่ากูก่อน เป็นดารากันแล้ว ๆพายมากินมังคุดด้วยกันดิ น้ำหมูมาฝากเต็มเลย นี่เป็นเพื่อนกับไอ้ป๋าเป็นคนขอนแก่นเหมือนกันปะ เป็นคนกรุงเทพค่ะ มันจบคณะเดียวกับพี่ใบหมอนอ่ะ เป็นน้องเอกเลยใช่ปะ โอ้โห อย่างนี้ก็เรียนเก่งอะดิ สอบเข้ามหาลัยดังๆได้อะสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยเก่งงี้ไม่เรียนหมออ่ะแต่ตอนวัยรุ่นพี่เรียนเก่งนะแม่ไล่ไปเป็นหมอแล้ว ถ้าอาชีพของคนเรียนเก่งมีแค่หมอ หมอก็ล้นโลกแล้วสิคะ ไอ้พายมันทำหนังสั้นประกวดอ่ะ ได้รางวัลเพียบไปนะ เฮ้ยเก่งว่ะไอ้ป๋างูเพื่อนเป็นเยี่ยงอย่างมึงดิมาวิ่งพร้อมงกอยู่ได้ โอ้ยถ้าเก่งเหมือนกันหมดอ่ะภูมิกับก็ล้นโลกก็เด้ หยอกย้อนไม่ใช่ กูจะบอกว่าถ้ามึงชอบอะไรอ่ะมึงก็ตั้งใจทำให้มันดี เหมือนเพื่อนมึงนี่ไงไม่เป็นหมอเขาก็เก่งในแบบของน้องเขา นี่พี่เล่าให้ฟัง เคยถ่ายงานกับพุ่มกับหญิงคนหนึ่งงานนั่งโคตรเฟี้ยวเลยแล้วพี่ชื่ออะไรนะพี่เชอรี่อ่ะ โคตรเก่ง รู้จักปะเนี่ย รู้จักได้ไงวะ แกะไม่เป็น มึงจะค่อยๆบีบแบบนี้ก็ได้ แต่เนี้ยมันเลอะ ถ้าไม่อยากเลอะเทอะอ่ะ ก็ใช้มีดเฉือนไปเลย นี่ เก่งจังวะ ขนาดส้มกูยังปอกช้ำเลย คนเราก็เก่งคนละอย่างไงมึง ถ้าทุกคนปอกมังคุดเก่งหมดนะ ไม่ได้กินอย่างอื่นเล่า แต่อย่างอื่นก็ปอกไม่เป็นนะ แต่มึงทำหนังสั้นประกวดได้รางวัลนะเว้ย กูทำงานไม่ได้หรอก มึงรู้ได้ไงว่ามึงทำไม่ได้ มึงยังไม่เคยลองทำเลย ก็ไม่ได้แย่นะในครั้งแรก เราเร่งอยู่นะ แป๊บเดียวครับ ให้ไว มาค่ะ ต่อเลย โอเค ทีนี้ชิปไปที่ผัดผัก
สวย คัดค่ะ โอเคพาย ผ่านค่ะ โอเค นับยูนิต B ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่ได้ลืมนะ ไม่ได้ลืมนะ อยู่ไกลครับ บะหมี่เครื่องดื่มหมด เดี๋ยวสวัสดิ์มาหนูบอกให้ค่ะ คุณลูกนัดกับคุณเจี๊ยบอยากได้น้ำหรือว่าขนมอะไรเพิ่มไหมคะ พอดีว่าเดี๋ยวจูจะไปตรงสวัสดิ์พอดี เดี๋ยวพวกน้ำเนี่ยประมาณนี้เลยนะ เอาขึ้นไปที่ชั้น 2เลยลูกค้ารออยู่ ถ้ามีพวกขนมก็เตรียมไปด้วยก็ได้ ค่ะ เอาขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวหนูจัดการให้ พี่จะออกมาเองทำไม ลูกค้าไม่ได้อยากได้อะไรซะหน่อย มันไม่เกี่ยวว่าลูกค้าอยากได้หรือว่าไม่อยากได้ แต่เราต้องสแตนบายให้เขาตลอดเวลา นี่เรามาถ่ายงานโฆษณาหรือเปล่าอ่ะพี่จูดี้ทำไมเราต้องมาโฟกัสเรื่องหยุ่มหยิมพวกนี้ด้วยอ่ะ เรื่องหยุ่มหยิมที่บะหมี่ว่าเนี่ยอาจเป็นตัวตัดสินได้เลยนะว่าวันนี้คนทั้งกองเขาจะได้กลับบ้านกี่โมงอะหน้าที่ของ AE คือการดูแลลูกค้าให้ดีเพื่อรักษาผลประโยชน์ของทีม ถ้าบะหมี่คิดว่าการเป็น AE เนี่ยแค่มานั่งหน้ามอสวยๆเนี่ยพี่ว่าไม่ใช่ อยากให้น้องปรับ mindset ใหม่นะ ขยับตรงนี้หน่อยครับนิดนึงโอเค เด็ดนะ โอเคหันกลับมา เดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้ตอนจบ กลับมา เรื่อง นิด ห เดี ยิมๆเนี่ยมีประโยชน์มาก โอเคตรงนั้นแหละครับ มาร์กเลยครับ และเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเข้าใจคิดว่าเรื่องไร้สาระ เดี๋ยวขอนักแสดงเลยครับ รับทราบครับ น้องของพี่เสร็จแล้วกลับได้เลยใช่ปะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ เป็นเอสตาคุณป้าใช่ไหมคะ เพื่อนจ้ะ อันนี้พร็อพจริงครับ พี่ปางคะ วันนี้ถ่ายตามเบรกเลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่เหมือนจะไวกว่าเบรกด้วยนะ ราบลื่นแบบนี้วันนี้น่าจะเลิกไว หยุด ห้ามพูดคำนี้ นี่มันคำต้องห้าม ค่ะ ตกลงว่า ถามพี่เขาก่อนดีกว่าไหม ของพี่เสร็จแล้วค่ะ กลับบ้านได้เลยค่ะ เป็นเรื่อง นักแสดง คุณ ช ว่า นะเลยครับ ขอฝั่งนี้ดีกว่าครับเปิดตัวนิดนึงใช่คนหลอกๆประมาณนั้นคนไปเลย เด็กรุ่นนี้นี่เห็นหญิงนี่มันทำงานดีเหมือนกันเนาะ เสร็จช็อตนี้แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายซ่อมธีมเมื่อเช้ากันนะครับ ตายค่ะ มีหนุ่มออฟฟิศกับเอ็กซ์ตร้าป้าไลอันเตรียมไว้นะ ครับพี่เจน เห็นป้าเขากลับไปสักพักแล้วนะครับ เขาบอกว่าของเขาเสร็จแล้วอ่ะ คุณปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านเหรอ อีป้าที่ตัวปัญหานะแต่เขาเป็นอย่างเงี้ย เปล่าครับ เวลาไปทำอะไรจะเป็นอย่างนี้ ผม จริง บอกให้เขานั่งรอก่อน แล้วใครปล่อยเอ็กซ์ตร้ากลับบ้านวะเลยวะ สวยพายแล้ว ไม่ได้เลิกตามเบรกกับพี่ ยังไม่ได้นอนเลยค่ะลากมาหลายวันแล้วนะพี่ ได้ค่ะพี่ แต่ว่ามาเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
คือหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเสร็จกี่โมง งั้นพี่มาเลยก็ได้ค่ะ แม่ว่าไง แม่ว่ายาว พรุ่งนี้ฉันมีงานเช้าเนาะ ป้านั่งรถไปจะถึงบ้านแล้วอะรถตู้เราเวลากลับมา โอ้นี่ วันนี้มันมีใครพูดว่าจะถ่ายราบลื่นปะวะทำไมปัญหามันเยอะแยะเนี่ย พี่เจน โอทีบาร์แน่เลยพี่ หนูโดนด่ายับแน่เลย โอเค เดี๋ยวมันจะมีช็อตหนึ่งที่เราถ่ายได้ก่อน แต่มันจะเห็นปลายผม เรามีเอ็กซ์ตร้าคนไหนที่มีปลายผมเหมือนกับป้าปะ โห ไม่มีเลยพี่ ตอนนี้เราก็เหลือแต่เอ็กต้าผู้ชายแล้วอะ ไงดีวะ พี่ครับ ถ่ายภาพแคบๆนี่คือรับแคบไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับ ใช่ เห็นแต่ผมไม่เห็นหน้า คือผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม แต่ผมเห็นพี่สวัสดิ์เขา จ้า ช้าๆคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆช้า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 ๆโอเคคัดผ่านชัด4เลข3 ได้พี่จ้า คุณไปเป็นนางเอกละครนะ คุณป้า ผมว่าถือว่ากูยังมีแต้มบุญอยู่บ้าง เปลี่ยนเซตอัพเลยครับ ตลกดีเนาะจู่ๆก็ได้มาเสิร์ฟน้ำอะ ตลกตรงไหน ต้องมาเสิร์ฟน้ำแทนมาพิสวัสดิ์ไปเข้าเซนเนี่ยนะ ขอโทษอะ แกจะขอโทษทำไมวะ เลิกพูดอะไรที่ทำให้รู้สึกแย่ไปกว่านี้ได้ปะ คนทำกองต้องมาเสียเวลาเพราะเราอะทำไมคนที่ทำเสียเรื่องมันต้องเป็นเราด้วยวะ ความ perfectionist อะเนาะ แต่ว่าไฮก็ปล่อยเอ็กซ์ตร้าตามเบรกไง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่ไม่รีเช็คกับผู้ช่วยก่อนอะแล้วทำไมเราแม่งไม่ถามพี่เจนวะทางนั้นนี่ก็ถามได้ แต่อีพี่เจนนี่ก็น่าถามด้วยตายแหละ วันนี้ทั้งวัน ยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆจังๆเลย เหมือนไม่เห็นหัวเด็กฝึกงานแบบพวกเรา แกดูดิทำผิดมาขนาดนี้ยังมายืนด่าเขาอยู่เลยอะ เราก็พยายามจะหาคนรับผิดอะเนาะ ทำไมไม่ใส่แบบนี้ด้วยวะ เราก็อยากจะหาคนรับผิดแทนเรา เป็นผู้ช่วยก็ห่วยมึงคงเรียนปอกไม่เป็นอีก คัดครับ พี่ไปหมอยโอเคไหมครับ พี่ไปหมอยโอเคครับ โอเคลูกค้าผ่านค่ะ โอเคผ่านครับ วันนี้เลิกกองครับ นี่มันไม่เลทไปหน่อยเหรอคะ พี่ว่ามันน่าจะเกินมา 2-3 ชั่วโมงได้แล้วมั้ง วันนี้เรื่องเอ็กซ์ตร้าที่เกิดขึ้นผมขอโทษจริงๆนะครับ งั้นขออนุญาตพูดอะไรตามตรงหน่อยนะคะ วันเนี้ยรู้สึกตกใจมากที่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้น ใช้บริการเฮาส์มาก็ตั้งหลายที่
แต่ไม่เคยเจอเรื่องผิดพลาดอะไรที่มันงี่เง่าขนาดนี้มาก่อนเลย หวังว่าถ้างานหน้าต้องเจอกัน คงจะไม่เจอเรื่องอะไรแบบนี้อีกนะคะ ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวครับ ผิดพลาดทางการสื่อสาร ซึ่งผมเป็นคนรับผิดชอบ ผมขอโทษจริงๆนะครับ จะไม่ให้เกิดเรื่องอะไรแบบนี้อีก ค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับจะเป็นก่อน ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะพี่ ขอโทษครับ แกกับพายจะไปขอโทษพี่เจนปะ ฉันรู้สึกผิดแทนพวกแกเลยว่ะ ปัญหามือถือนี่เยอะนะลูก เดี๋ยวจะเคว้งทิ้งให้เลย โอ้ยมีปัญหากับมือถือแต่เช้ายันมืด มีปัญหากับโทรศัพท์อะไรตั้งนานเนี่ย ใช่คำถามเดียวกับฉันเลย พอดีหยิบมาผิดนะครับ อันนี้มันเครื่องของที่ร้าน แล้วมันเปิดไม่ติด ขอบคุณครับ ฮัลโหล ฮัลโหลพี่อิง นี่อันนะ เลิกงานแล้วนะ พอดีโทรศัพท์ที่ร้านมันดับอะเปิดไม่ติดอะสงสัยแบตหมดมั้ง ช่างมัน ไม่ต้องไปเปิดอ่านหรอก ฉันด่าลูกค้ากลับแบบสับส่วนทุกแชท กำลังกลับแล้วนะ ขอบคุณนะครับ อยากถามอะไรก็ถาม มองหน้าผมแบบนั้นผมตอบไม่ถูกหรอกนะ อุ๊ย ต้องเป็นคนแบบไหนวะที่เจ็บจากกล่องพยาบาลเนี่ย อยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวผมทำเอง แล้วจะแกะออกไหม ไม่เป็นไรครับ ผมไม่เจ็บ หมายถึงแล็กซีนที่รองเท้าอ่ะ จะไปแกะที่บ้านเลยไหม แล้วพี่เจนเดือดร้อนอะไรไหมเรื่องวันเนี้ย ไม่หรอก ก็แค่โดนด่า ทำไมอ่ะ หน้าผมเหมือนคนไม่เคยโดนด่าหรอ เปล่าครับ แต่ว่าพี่ก็บอกได้นี่ว่า เด็กฝึกงานปล่อยเอกตา ไม่มีใครสนใจหรอกว่าใครผิด ถูกต้อง แค่ต้องมีใครสักคนยืนให้เขาด่า ถูกต้อง ไม่ว่าจะผมหรือว่าพวกคุณผิดสำหรับคนอื่นก็มีค่าเท่ากันอ่ะ หนูว่าเป็นผู้ใหญ่เราจะไม่โดนด่าซะอีก แต่ว่าพี่เจนก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้นี่ ถ้าขอโทษแล้วทำให้คน50 คนได้กลับบ้านไว้ก็ขอโทษไปเถอะ ถ้าวันหนึ่งผมทำผิดกับคุณ ผมก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกัน ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรอก พอกับพายแกะบางคนไม่เป็นจ้ะ แต่ถ้าหาวิธีโปรเทคให้ตัวเองไม่โดนด่าได้ก็ดี เช่น ดูวิธีการผูกเชือกรองเท้าให้แน่นใน YouTube อะ
ผมเซิร์ชมาแล้วนะว่าไลอันกีคือใครอะ แล้วใช่ปะล่ะ แต่วันนี้คุณก็แอดซิสให้ผมเหมือนกันนะ หาคนมาแทนเอ็กซ์ตร้าให้ด้วยอะ ผมว่าไลอันนั้นมันยิ่งใหญ่เกินผมไปหน่อย แล้วอยากเป็นไลอ้อนอันไหนอะ ผมอยากเป็นเจมส์ไลอัน Saving Private Ryan อะนะทำไมอะ ก็วันนี้นะ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาที่สตูอะมันเหมือนสนามรบเลยอะทุกคนเสียงดังใส่กัน สู้กัน แต่ว่ามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ผมเนี่ยนะ เหมือนทหารปลายแถวที่ยืนอยู่กลางสนามรบ แล้วพี่ก็เข้ามาช่วย ผมก็ทำหน้าที่ของผม จอห์นมิลเลอร์ก็ทำหน้าที่ของเขา ที่ต้องพาไลอ้อนกลับบ้าน ไลอ้อนก็มีหน้าที่ของเขาเหมือนกัน ที่เขาอยากเฝ้าสะพานต่อ ดูจบจริงปะเนี่ย ขอบคุณครับ โอ้ยเขาไม่ผูกแค่อย่างนี้หรอกนะผูกแค่ขนาดนี้มันชอบมาแล้วโอ้โหบอกว่ามีใจก็บอกมีใจขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเร่งให้เลยค่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวลดให้ 5% ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณลูกค้า รบกวนส่งไฟล์ให้ใหม่หน่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวจะเร่งให้ทันพรุ่งนี้ค่ะ ไหนว่าด่าให้เข้าใจ งานด่วนเหรอพี่อิง ก็งานอีตาลุงคนเดิมนั่นแหละ หลงวันหลงคืนแล้วก็มาโทษฉันอยู่ได้ ถ้าฉันไม่ทำให้นะ ก็บ่นอีก ต้องไปเตรียมรับลูกชายเพิ่งออกจากเกณฑ์ทหาร จะมีจัดเลี้ยงโต๊ะจีนชุดใหญ่ นี่ยังไม่พอนะ ยังอวดฉันอีกว่าลูกชายอ่ะเพิ่งสอบข้าราชการได้ ฉันต้องรู้ไหม กระทรวงอะไรอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกนะคืออะไรวะสาธารณสุขมั้ง บทดีจังชอบ พายโอเคไหมอ่ะ ไม่เป็นไรนะพาย พายเราว่าจริงๆมัน ขอโทษที่รบกวนนะทุกคน แต่เราสงสัยอะจริงๆทำไมวันนี้ต้องมียูนิต B ด้วยอะเราถ่ายกับกองหลักไม่ได้หรอ มึงขยันเนาะไม่หลับไม่นอน กูเพิ่งลงของที่ออฟฟิศเนี่ย นี่เต้มาส่งฉันเพิ่งกลับไปเอง จะถึงห้องแล้วครับ กูว่างี้นะไลออนยูนิต B อ่ะมันมีไว้เพื่อแบ่งเบาภาระจากกองหลัก ในกรณีมีช็อตที่ต้องถ่ายเยอะกว่าเวลาที่มี มึงดูบอร์ดนี้นะ มันมีหลายช็อตใช่ไหม ถ้ามียูนิตเดียวก็จะถ่ายไม่ทัน อย่างช็อตนี้ มันเห็นแคบก็แยกยูนิตออกมาถ่ายได้ ใช้คนไม่กี่คนในการถ่าย แต่ทำให้ได้ช็อตที่ครบถ้วนและทันเวลา อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วพายโอเคไหม ฝันดีนะทุกคน พักผ่อนพักผ่อน จะพิมพ์ว่าพายโอเคไหมไม่ได้พิมพ์ ฝันถึงเขาด้วยนะเต้ มึงไม่คุยกันส่วนตัวไหมกูเขินแทน ที่ฉันกล้าพูดออกไปแบบนั้นน่ะพอพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่ได้มาฝึกงานที่นี่แล้ว ฉันโดนเรียกคุยเรื่องเมื่อวาน แกเป็นคนเก่ง ฉันก็อยากให้แกอยู่ด้วยกันนะ มีใครจากห้องตัดเอาฮาร์ดดิสก์มาให้ผมบ้างไหม ไอฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ยมันมีเลข 2 อยู่มุมขวาบน
กินเม็ดฟูหรือยัง เดี๋ยวเขาต้องเอาฮาร์ดดิสก์ไปให้ห้องกำกับด้วยเนี่ย แค่ไม่กินน้ำเนี่ยค่ะดินมันจะพังหรือยังไง ไป ไปเร็วไปกับเขาไปกินน้ำถ้าไม่กินก็ไม่ต้องกินเลย ปัญหาเด็กฝึกงานเนาะจริงๆไม่ใช่ปัญหาเด็กฝึกงานหรอกครับมันเป็นปัญหาเด็กทำงาน first jobber ก็เป็นปัญหาแบบนี้นะเพราะนี่ก็เป็นแบบเจ้านายคนลูกน้องมาเยอะเหมือนกันตัวเราเองก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องมันมีปัญหาอยู่แล้วในทุกๆจุดที่แบบเราไม่เคยทำมาก่อนนะมันต้องแบบเป็นครั้งแรกของแต่ละคนมันก็มีปัญหาอยู่แล้วทีเนี้ยเหมือนกับที่ประโยชน์ที่ตัวของพี่เจนพูดเลยว่าเราทำยังไงให้มันลดปัญหาให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองนะฮะซึ่งเรารู้สึกว่าการเขียนบทของเรื่องเนี้ยมันดีมากๆด้วยความที่ภาพดีทวีสุขเขาเป็นคนที่แบบว่าละเอียดกับเรื่องของบทอยู่แล้วแล้วก็ต้องการจะสื่อความออกไปให้คนที่ดูรู้สึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างและเมสเซจบางอย่างที่มันส่งออกไปเมสเซจหลักๆมันคือภาพใหญ่มันคือเรื่องของแบบว่ากองถ่ายเนาะชีวิตหลังกองถ่ายเบื้องหลังกองแต่จริงๆแล้วในกองถ่ายทุกกองถ่ายเรื่องดีเทลในกองถ่ายปัญหาที่มันเจอวิธีแก้ปัญหาที่มันเจอหรือเรื่องที่มันเจอระหว่างผู้ใหญ่เถียงกันนู่นนี่นั่นมันเป็นปัญหาที่เกิดในทุกๆงานนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นกองถ่ายจริงๆแบบว่าเราดูไปเราก็นึกถึงกับเทียบเคียงว่าเป็นงานของเราจะเป็นยังไงมันเจอปัญหาแบบนี้ไหมมันเจอปัญหาเกี่ยวกับคนไหมมันเจอปัญหาที่เหมือนกับว่าระหว่างทางแล้วเราอยู่ดีก็เป็นปัญหาที่ไม่ตั้งใจให้มันเกิดมันก็เกิดขึ้นมาแล้วจะแก้ปัญหาได้ไหมอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์ไปออกกองเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่ได้ไปออกกองถ่ายเนี่ยเรามาในฐานะลูกค้าไปฐานะคนออกแล้วก็จ้างคนพวกนี้มาทำให้เราอย่างเงี้ยทำโฆษณาชิ้นหนึ่งให้เราอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเลยนะว่าแบบว่าความวุ่นวายของกองที่เราเห็นภาพมันโคตรวุ่นวายจริงๆแล้วบางทีมันมีความต้องการที่แบบเราในฐานะลูกค้าเราก็ไม่ได้ในโพสิชันของการที่จะเห็นใจกองถ่ายเนาะเราก็ไม่ได้ในโพสิชันของการที่ว่าไม่มันไม่สวยไม่ใช่สิ่งที่ต้องการฟุตนี้ยังไม่โอเคเราก็ไปในโพสิชันแบบนั้นเหมือนกันก็เลยเข้าใจมากๆว่าเวลาลูกค้าในมองในมุมเราแล้วก็มองในมุมเราเป็นพระเจ้าเหมือนกันพระเจ้าที่หมายความว่าเราในมุมเราจ่ายตังค์เราต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดเราต้องได้สิ่งที่รู้สึกว่ามันดีที่สุดในเงินที่เราจ่ายไปแล้วก็อยู่ในบัดเจ็ตที่เราลงไปแล้วเราก็เลือกเฮาส์ของเขาแล้วเราก็เชื่อว่าเฮาส์ของเขาจะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้เราได้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้วเราต้องแบบดีเลย์ออกไปงานมันช้าออกไปมันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเราก็อยากจะให้มันแก้จนได้สิ่งที่เราต้องการให้ดีที่สุดแต่เราบางทีตอนนั้นเราก็ไม่ได้นึกหรอกว่าปัญหาของกองถ่ายจะเป็นไงแต่เราแค่รู้สึกว่ามันต้องได้ในเวลานี้เพราะเราต้องการสิ่งที่เราอยากได้เรารู้สึกว่าอันนี้คือมุมของฝั่งลูกค้าเนาะเหมือนกับมันที่เราคิดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเรามองในมุมของพี่เจนเนี่ยที่ประโยชน์หนึ่งที่พูดคือ EP เนี่ยจะเป็นเน้นถึงเรื่องที่ว่าไม่ว่าเป็นปัญหาของใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเราทุกคนหรือเราที่เรารับงานนั้นมาเรามีสิทธิ์เราต้องรับผิดชอบในจุดนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตัวของพี่เจนเองเนี่ยเราชอบที่เหมือนกับว่าพี่เจนพูดเรื่องของการขอโทษเนาะจริงๆขอโทษมันใช้กับทุกงานแล้วเราก็เข้าใจอย่างนั้นจริงๆมันเป็นเรื่องแบบบางทีบางคนจะรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มันเซนซิทีฟมันเรื่องแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้พี่ยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันพี่ไปกับเพื่อนคนหนึ่งสั่ง Starbucks เนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับว่าเขาจะใส่พวกน้ำตาลลงมาสมมตินะเพื่อนพี่จะสั่งบอกว่าขอน้ำตาลละลายน้ำก่อนแล้วค่อยใส่ลงไปในกาแฟเพราะฉันไม่อยากให้น้ำตาลเป็นก้อนเม็ดๆอยู่ในกาแฟดูเยอะเนาะจริงๆStarbucksก็ทำไม่ได้นะแค่ต้องสั่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเพื่อนได้กาแฟที่มีน้ำตาลเป็นเม็ดและลอยน้ำอยู่เหมือนมองที่ก้นแล้วยังเห็นน้ำตาลเป็นเม็ดอยู่ก็เลยบอกไปว่าแก้ใหม่เพราะว่ามันไม่เป็นตามที่ฉันสั่งฉันอยากได้ให้มันกาแฟละลายน้ำก่อนเรามองในมุมของเราดูเพื่อนเราสั่งแล้วรู้สึกว่าโหมันเยอะจังวะน่าหงุดหงิดน่ารำคาญเราคิดว่าไม่แน่ใจพนักงานร้านกาแฟเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่านะแต่มองในมุมของเพื่อนเราว่ะบางทีในคิดถึงเธอจ่ายกาแฟ150 บาท160 บาทเธอก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดที่เธอคิดว่ามันอยู่ในเงื่อนไขที่เธอสามารถทำได้ถูกปะคล้ายกันเพราะฉะนั้นบางทีอะไรที่สมมติว่าตัวเราในซีรีส์เนี่ยมันทำเหมือนกับว่าถ้าสมมติวันนั้น Starbucks บอกว่าทำไม่ได้หรอกค่ะไม่แก้นะคะมันคงจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกลายเป็นเรื่องทะเลาะอะไรไม่จบกับการที่เราจบแค่ง่ายๆว่าขอโทษนะคะเดี๋ยวแก้ให้ใหม่โอเคบางทีขอโทษมันต้องมีคนด่าแล้วคนStarbucksคนนั้นเป็นคนถูกด่าแล้วก็ยอมที่จะรับการขอโทษไปแล้วก็ไปเปลี่ยนแก้วใหม่มาให้แล้วเลยมันก็จบบางทีการที่เรื่องที่เราสื่อสารคือว่าบางครั้งการที่เราไม่พูดขอโทษบางครั้งการที่เราเลือกที่จะแข็งใส่สู้กลับมันอาจจะมีประโยชน์ในบางเวลาแต่ในอีกบางเวลามันอาจจะทำให้เราเสียเวลามากขึ้นก็ได้สิ่งที่เจนพูดคือถ้าเขาไม่ขอโทษเรื่องนี้ทำให้ลูกค้าบ่นโวยวายนู่นนี่นั่นเป็นเรื่องเป็นราวจนสุดท้ายคนอีก50ชีวิตที่อยู่ในกองไม่ได้กลับบ้านทำให้คนอื่นเขาเสียเวลาก็ได้เช่นกันถ้าวันนั้นที่พี่เห็นนะถ้าStarbucksเขาไม่ขอโทษแล้วแก้ให้ใหม่แล้วเพื่อนพี่จะเอาเรื่องให้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้ารายต่อไปก็อาจจะเป็นปัญหาความวุ่นวายในร้านก็จะเกิดขึ้นฉะนั้นบางทีการแค่ขอโทษเลยกลับไปลงมือทำต่อหรือการที่มีแค่ใครคนหนึ่งขึ้นมารับโทษหรือไม่ต้องไปคือสุดท้ายคนที่ต้องการจะด่าใครก็ได้แค่ต้องการหาที่ระบายถูกไหมเพ
เพราะฉะนั้นการที่เขาว่าใครสักคนหนึ่งลงไปอ่ะแค่มีคนคนหนึ่งรับโทษอ่ะบางทีมันอาจจะทำให้งานมันเร็วขึ้นหรือมันจบก็ได้งั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะมีวุฒิภาวะหรือมีทิฏฐิหรือมีอะไรแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วว่าเรามองว่าเราเห็นใจคนอื่นมากน้อยแค่ไหนมากกว่าหรือบางทีอาจจะเห็นใจตัวเองก็ได้บางทีการขอโทษอาจจะทำให้ทุกอย่างมันจบไปโดยที่รู้สึกว่าโอเคขอโทษแล้วจบดีกว่าปล่อยแล้วมันเถียงกันไปแล้วเรื่องมันยืดยาวส่วนเรารู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้มันช่วยได้อีกอย่างหนึ่งคือการขอโทษเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันเป็นคำพูดที่พูดง่ายมากแต่บางทีมันก็พูดยากซะเหลือเกินเลยครับว่าขอโทษคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยหรือการขอโทษอะไรสักอย่างมันพูดยากเหลือเกินแต่บางทีการพูดมันออกไปได้ทำให้เรื่องทุกอย่างมันโฟล์และง่ายขึ้นก็ได้ทำไมต้องพูดแบบนี้อีกอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นเรื่องพาย EP เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการขอโทษหรือการเปรียบเทียบอะไรพวกเนี้ยคือเราเห็นว่าตัวพายเขาจะมีความโทษตัวเองเยอะพอสมควรเนาะว่าทำไมเราเป็นสาเหตุของความผิดพลาดครั้งนี้ประโยชน์หนึ่งที่ตัวของเจนพูดก็คือว่าบางทีลูกค้าต้องการแค่มีใครสักคนมารับความผิดนั้นก็เพียงพอแล้วเขาไม่สนใจหรอกว่าคนคนนั้นจะเป็นใครเขาไม่สนใจหรอกว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นยังไงเขาแค่ต้องการให้ใครสักคนมารับในสิ่งที่เขาอยากจะระบายถูกปะเขาอยากจะระบายออกไปให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้งั้นสิ่งที่เรื่องเนี่ยมันก็แมชไปกับเรื่องของตัวพายเหมือนกันว่าพายเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเปรียบเทียบกับเรื่องของการที่แกะมังคุดอะไรเงี้ยบางทีเขาก็เหมือนกับแบบตอนที่เขาแกะมังคุดแล้วเขาเป็นแผลเนาะแล้วเขาบ่นกับตัวเองว่าเนี่ยขนาดแกะมังคุดเขายังทำไม่ได้เลยแล้วตอนที่เขารู้สึกผิดเขาพยายามจะโทษพี่เจนว่าพี่เจนเป็นคนผิดทำไมพี่เจนถึงต้องน่ากลัวแบบนั้นจะถึงแบบทำให้ฉันไม่กล้าเข้าไปถามเขาแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันคือการหาใครสักคนเป็นแพ้รับบาปเพื่อให้รู้สึกเราไม่รู้สึกผิดและเพื่อจะแบบไปโทษคนอื่นไงซึ่งส่วนหนึ่งจริงๆมันก็รีเฟล็กกับลูกค้าเหมือนกันนะว่าลูกค้าบางทีก็แค่ต้องการโทษใครสักคนหนึ่งทำให้ฉันได้กลับช้าจนบางทีก็ลืมโทษตัวเองไปหรือเปล่าว่าบางทีเพราะตัวเองเรื่องมากเองหรือตัวเองแบบว่าไม่พอเองจริงๆมันก็คือการรีเฟล็กไปรีเฟล็กมาให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเราส่วนใหญ่ไม่เลือกที่จะโทษตัวเองก่อนหรอกเลือกที่จะโทษคนอื่นก่อนแม้ตัวเองจะผิดก็ตามแต่ลูกค้าในเคสลูกค้าไม่ได้ผิดนะแต่ในมุมอีกมุมนึงคือว่าการที่เราโทษใครสักคนหนึ่งให้เขาเป็นคนผิดแทนเราบางทีมันรู้สึกดีกว่าเพราะฉะนั้นแค่เขาแค่รู้สึกดีกว่าแค่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นคนนั้นที่เขาจะโทษเป็นใครก็ได้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพี่เจนก็เลยบอกงั้นฉันรับเรื่องนี้เองเพราะว่าเป็นใครก็ได้ไงที่รับความผิดนี้ไปเพราะสุดท้ายแล้วลูกค้าแค่ต้องการระบายในสิ่งเขาอยากระบายเท่านั้นเองแล้วเขารู้สึกดีขึ้นแหละพอรู้สึกดีขึ้นรู้สึกไม่ใช่เป็นความผิดของเขารู้สึกไม่ใช่ปัญหาของเขาก็เลือกที่จะโอเคและจบงั้นเราว่าการขอโทษหรือการไม่ขอโทษมันมีผลต่อเรื่องของเวลาแล้วพอพูดถึงเวลามันก็กลับมาอีกเรื่องนึงคือเรื่องของความพิธีรีตรองหรือเรื่องความละเอียดนั่นคือเรื่องของเกิดขึ้นกับตัวของบะหมี่เนี่ยก็คือมาเป็นบะหมี่เนี่ยปลาคือแต่ละคนมันจะมีธีมของตัวเองเนาะสองป่าเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าจะเป็นยังไงแต่ของพายเนี่ยรู้แล้วพายคือธีมความมั่นคนรู้สึกว่าตัวเองเก่งทุกอย่างมั่นทุกอย่างวันนี้เพิ่งได้เรียนรู้ว่าตัวเองไม่ได้เก่งทุกอย่างมันมีอีกหลายอย่างที่ตัวเองทำไม่ได้แม้แต่แกะผลไม้แล้วตัวเองก็ผิดพลาดได้เหมือนกันแล้วพอผิดพลาดแล้วตัวเองสำหรับคนที่เป็น perfectionist แบบพายพอเราผิดพลาดปุ๊บเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบทุกอย่างพังทลายฉันไม่อยากทำงานต่อแล้วฉันอยากจะลาออกฉันไปต่อไม่ได้แล้วนั่นคือความแบบ perfectionist ของพายเนาะทีนี้คนผิดพลาดอีกแบบนึงคือแบบบะหมี่ในความผิดพลาดที่คิดว่าเป็นความเซลฟ์อีกแบบนึงคือเซลฟ์ว่าคิดแทนคนอื่นในมุมของเราเองว่าทำไมต้องทำแบบนั้นล่ะทำไมต้องเสียเวลาแบบนี้ทำไปเพื่ออะไรมันไร้สาระมากเลยทำไมต้องไปแคร์เขาด้วยก็ลูกค้าไม่ต้องการไม่ใช่หรอไม่อยากกินน้ำเพื่อนทำไมต้องไปเอาน้ำมาเติมด้วยสิ่งนี้จะเห็นได้บ่อยมากในเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับผมจริงๆอาจจะเป็นแบบคือเด็กรุ่นเก่าอาจจะมีภาษีอย่างหนึ่งคือตรงที่ว่าถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนสักรุ่น Gen Y Gen Z เนี่ยต้นGen Z ต้นจะไม่ค่อยตั้งคำถามเท่าไหร่บางทีก็จะทำไปทำตามที่เขาสอนแต่อาจจะมีความคำถามในใจแต่ไม่พูดออกมาแต่เด็กรุ่นใหม่ๆอย่างที่เราเห็นใน Gen Z รุ่นใหม่ๆเลยที่เราแบบลูกน้องใหม่ๆที่เราเข้าทำงานเนี่ยเขาจะตั้งคำถามเลยว่าทำไปทำไมสิ่งที่ผู้ใหญ่หลังเราต้องคอยสอนลูกน้องก็คือว่าเราต้องเตรียมคำตอบที่ดีเอาไว้ว่าจริงๆมันคืออะไรทำไมต้องทำไปเพื่ออะไรเราเคยโดนถามลูกน้องคล้ายๆกันแบบนี้เหมือนกันว่าเราจะยากเหมือนกันถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเข้าใจเนื้องานพี่ไม่ได้เอาเป็นว่าเคยโดนถามลูกน้องคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันว่าทำสิ่งนี้ไปทำไมทำแล้วมีประโยชน์อะไรสิ่งที่เราอธิบายลูกน้องก็เหมือนกันว่าบางทีเรื่องเล็กๆพวกนี้มันไม่มีประโยชน์หรอกแต่บางทีมันทำให้ทุกอย่างมันดูโฟล์ขึ้นแล้วมันง่ายขึ้นมันก็ดีแล้วมันก็อีกอย่างหนึ่งคือมันทำให้ภาพของเราดูดีขึ้นนะถ้าเราทำลงไปแล้วดีกว่าถูกด่าทำหรือเป็นเราจะทำหรือไม่ทำคือเลือกระหว่างทำกับไม่ทำนะทำอาจจะดีขึ้น
แต่เลือกไม่ทำก็คือเสมอตัวกับต่ำลงเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเสมอตัวกับต่ำลงหรือจะทำให้มันดีขึ้นบางทีมันเรื่องไม่ยากนะฮะแล้วจริงๆเรื่องของบะหมี่มันก็คือเรื่องของความละเอียดอ่อนบางทีแล้วเราแค่ละเอียดอ่อนกับตัวของลูกค้ามากขึ้นบางทีการที่เราสุข prefer เขาดูแลเขาอย่างดีความประทับใจเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาใช้งานกองถ่ายนี้อีกอยากจะกลับมาซื้อของที่นี่ใหม่รีบายใหม่รู้สึกว่าฉันชอบการใช้งานของที่นี่จังเลยอะไรเงี้ยบางทีบริการเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันคือบริการหลังการขายที่บางทีเป็นความละเอียดอ่อนมากเหมือนพี่ยกตัวอย่างอันนึงแล้วกันอย่างโทรศัพท์ค่ายสักค่ายหนึ่งอย่างเงี้ยพี่ใช้บริการทั้ง2ค่ายนะค่ายใหญ่ตัวเนี้ยค่ายหนึ่งจะไม่ค่อยแก้ปัญหาหลังบ้านให้กับตัวเราแต่อีกค่ายหนึ่งเขาพร้อมที่จะแก้ปัญหาและพร้อมที่จะแอฟฟอร์ดไปกับเรารวมถึงออฟเฟอร์บางอย่างรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในชีวิตเรามากกว่าแล้วรู้สึกว่าเราประทับใจมากแม้มันจะทำให้รู้สึกว่าเราต้องเสียค่าบริการที่แพงกว่าแต่เรารู้สึกว่าเราคุ้มค่ากว่าในการที่รู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปซื้อของเขาใหม่เพราะเราชอบในการบริการของเขามันคล้ายๆกันครับบางทีเราตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกใช้ที่ไหนที่หนึ่งไม่ใช่อยู่แค่ราคาหรือแค่ความต้องการแต่อยู่ที่เซอร์วิสบางอย่างที่รู้สึกว่าเราประทับใจในแบรนด์นี้อันนี้แหละคือสิ่งที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งเด็กๆสมัยนี้บางทีอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำไมต้องทำและหาคำตอบมันไม่ได้ทำไมแต่บางทีทำไมตรงนั้นบางทีมันอาจจะมองด้วยมุมของเขาว่ามันไม่จำเป็นแต่บางทีมันลืมมองว่าคนอื่นสำหรับคนอื่นมันจำเป็นหรือมันเพียงพอหรือมันน้อยไปแค่ไหนแล้วว่าบทเรียนของบะหมี่ค่อนข้างจะทำให้เห็นชัดเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วการที่คุณ mindsetว่าทุกคนต้องคิดแบบคุณมันไม่ถูกคุณต้องปรับ mindset ใหม่ในเมื่อคุณมีอาชีพที่เป็นบริการคุณเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะเซอร์วิสแล้วเป็นคนที่คอยดูแลทุกสุขที่อยู่ของลูกค้าบางทีการมองแคบๆก็อาจจะไม่โอเคคนเราบางทีมันพูดว่าไม่แต่จริงๆมันอยากจะได้นะเราจะลืมจิตวิทยาข้อนี้ไปโอเคทีนี้มาถึงเรื่องของไรอันนะครับผมจริงๆบะหมี่มีอีกเรื่องหนึ่งบะหมี่เรื่องของบะหมี่ครับผมกับของตัวของเต้เดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาอีกความรักของเขาเนี่ยเพราะว่าเขากำลังทำให้ความรักของเขามาเป็นสิ่งสำคัญหรือ priority แรกของยิ่งของตัวเองมันกลายเป็นว่างานเงินไม่ต้องทำ30 นาทีต้องตอบแบบสุดท้ายแล้วเต้ก็จะเริ่มเบื่อเหมือนกันคือบางทีเขาเอาความรักมาเป็นที่ตั้งจนเกินไปแล้วก็อีแชททั้งวันเนี่ยก็คือแชทกับเต้นะอี30 นาทีเดี๋ยวแชทเนี่ยเห็นเล่นมือถือทั้งวันเนี่ยจนมันไม่รู้ว่าเวลางานคืออะไรคือควรทำตอนไหนหรือไม่ควรทำตอนไหนบางทีมันจัด prioritize ไม่ถูกว่าอะไรควรเป็นสิ่งแรกที่ควรจะให้ความสำคัญในเวลานี้อะไรเงี้ยไอ้นี่จะนำปัญหามาสู่เขาเพราะเขารู้สึกเขาแยกแยะไม่ออกว่าอะไรควรไม่ควรเพราะเขาอาจจะคิดว่านี่แค่การฝึกงานเล่นๆไงแต่ในสนามของผู้ใหญ่จริงๆแล้วการทำงานมันซีเรียสกว่านั้นเนาะแล้วมันก็จริงจังมันต้องมีคนผิดจริงมีคนรับผิดชอบจริงมันมีปัญหาเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะแก้ยังไงอันนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคู่นี้ส่วนเรื่องมือถือที่พูดไปคือรำคาญมือถือของไรอันเหมือนกันเนาะอีพีนี้คือไรอันเป็นเด็กที่รุ่นใหม่ไงการใช้เทคโนโลยีมันน่าจะเก่งกว่าเด็กรุ่นเก่าอยู่แล้วเด็กกว่าคนเก่าๆอยู่แล้วเลยงงว่าแค่ปิดเสียงปิดไม่ได้หรอแล้วปิดเครื่องไปเลยไม่ได้หรอคือบางทีมันก็นิดนึงเป็นบทที่น่ารำคาญนิดนึงในตรงนั้นนะมันทำให้ตัวไรอันมันดูเป็นตัวละครที่แบบว่ามีความน่ารำคาญที่ดูแบบว่าอะไรก็ไม่รู้เรื่องไปหมดเลยบวกกับการที่ตัวเขาเป็นคนที่คิดแต่ไม่ค่อยถามด้วยมันยิ่งถ้าสมมติเป็นคนอื่นมองมันยิ่งทำให้ตัวเนี่ยน่ารำคาญถึงบอกว่าในมุมของพี่เจนแล้วมองไรอันพี่เจนใจดีกับไรอันมากแล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าพี่เจนอาจจะเอ็นดูไรอันเป็นพิเศษด้วยมาทำให้ตัวเขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับแบบได้รับความแบบสนใจจากพี่เจนเป็นพิเศษเหมือนกันในมุมของในมุมของตัวไรอันนะถ้าเป็นเราเมื่อกี้เราดูไรอันหลายรอบแล้วรู้สึกว่าเราก็รำคาญเด็กแบบนี้เหมือนกันนะแบบเธอแค่มือถือเธอปิดเองไม่ได้หรอมันยากขนาดนั้นหรอไอ้แค่มือถือ1 เครื่องอะไรเงี้ยหรือบางทีเหมือนกับว่าแค่เรื่องของการพูดหรือไม่พูดแค่พูดมาได้ปะแค่ออกเสียงหน่อยได้ปะบางครั้งมันคือการที่เราแค่ถามครับมันปัญหาเดียวกับพายเลยว่าแค่ตะโกนถามมันคงไม่ยากหรอกแล้วมันเธอเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่ถามเลือกที่จะเงียบๆเลือกที่จะตัดสินใจเองทางที่เขาสามารถจะบอกป้าได้ว่าไม่ให้ไปนะครับให้อยู่ตรงนี้ก่อนผมได้คำสั่งมาแบบนี้แต่ก็นู่นนี่นั่นเราถึงไปทำงานที่บ้านด้วยรับสายที่บ้านโทรไปหาพี่อิงแล้วกลายเป็นไอ้ป้าออกไปสูบบุหรี่อีกเนี่ยปัญหามากเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะป้าเป็นปัญหาแต่คือคนที่จะคุมความเสี่ยงและคุมปัญหาเนี่ยก็คือตัวไรอันที่รับมอบหมายหน้าที่มาเนาะแต่การที่ไรอันเนี่ยอยู่ในสโคปงานที่เขาไม่ได้คุมความเสี่ยงซะเองเขาไปทำให้ตัวเองเสี่ยงซะเองเช่นออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้คุมให้ดีมันก็มีปัญหาได้เหมือนกัน
โอเคมันพอกลับมาพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงไรอันกับพี่เจนเนาะจริงๆ EP นี้ไรอันก็จะพูดถึงปัญหาของคนที่เพิ่งแบบไม่เคยทำงานมาก่อนเลยแล้วส่วน EP แรกๆมันยังพอเข้าใจได้นี่เป็นการออกกองครั้งแรกนะมันคือการเรียนรู้แหละการจะใช้ตัวของแบบท็อกวอลกี้ทอลกี้หรือว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยส่วนเรารู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้ใหม่ของตัวไรอันหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าบางทีมันก็ทำให้ดูไรอันมันดูโลกไปนิดนึงมันดูแบบว่าคิดน้อยไปนิดนึงเพราะว่าบางครั้งก็จริงถึงมันจะเป็นงานที่คนไม่เคยทำมาก่อนเลยก็จริงแต่บางทีอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะเป็นซอฟต์สกิลแล้วว่าไรอันก็แทบจะไม่มีเหมือนกันในบางเรื่องเนาะคือเขาอาจจะมีแต่เขาอาจจะเป็นการสื่อสารที่มันไม่ถูกหรือเขาพูดไม่ถูกหรือเขาจะอธิบายต่อไปไม่ถูกสิ่งนี้ก็ทำให้เขาเป็นปัญหาเหมือนกันถือว่าดีว่าคือเขาได้รับเหมือนที่บอกไปคือได้รับการเอ็นดูจากพี่เจนประมาณนึงไม่งั้นนะพี่เจนด่ายับเหมือนกันนะเพราะรู้สึกเจอไรอันคือบางทีแบบเรื่องง่ายๆสำหรับบางทีคำว่าง่ายๆหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้ common sense ตัดสินใจได้หรือมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใช้เหมือนกับแบบมันเป็นเรื่องทั่วไปที่เป็น soft skill ตัดสินใจได้ไรอันเนี่ยกลับตัดสินใจไม่ได้ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาของไรอันเหมือนกันว่าบางทีเพราะความโลภของเขาหรือเปล่าเพราะความกังวลเพราะความเครียดของเขาหรือเปล่าเวลาพอเครียดแล้วมันทำให้เขาทำงานแล้วทำอะไรไม่ถูกอันที่อาจจะแบบว่ารู้สึกว่ากดดันอยู่เพราะกดดันแล้วทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้ชื่อตอน EP นี้มันชื่อว่าสนามอารมณ์ของผู้ใหญ่ก็ต้องไปตามนั้นแหละฮะเวลาพอทำผู้ใหญ่เนี่ยบางทีในชีวิตตอนนี้มันดูเป็นเด็กเนาะมันก็ถูกง่ายไปหมดเลยแต่พอเป็นผู้ใหญ่ทุกอย่างมันจะซีเรียสขึ้นจริงจังขึ้นผิดคือผิดจริงพลาดคือพลาดจริงโดนไล่ออกได้จริงตกงานจริงไม่มีเงินใช้จริงนั่นแหละทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนแล้วมันมีความแบบผิดพลาดเกิดขึ้นแบบมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงได้หมดเลยดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสำหรับเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือความเป็นผู้ใหญ่เราจะเห็นตั้งแต่ฉากที่เหมือนกับมีการแต่งหน้าช่างแต่งหน้าบอกว่ารอก่อนได้ไหมคะให้เวลาฉันก่อนอะไรเงี้ยอย่ามาเร่งคือทุกๆงานมันก็มีเขาเรียกนะเส้นแบ่งของงานแต่ละงานเหมือนกันหมดแล้วแต่ละงานมันก็รู้สึกว่าฉันก็มีอำนาจของฉันก็มีสิทธิ์ของฉันอันเนี้ยคือปัญหาของผู้ใหญ่เพราะว่าหรือว่าในสังคมที่ผู้ใหญ่ขึ้นน่ะการที่คุณจะเป็นคอมพานีหรือการเป็นทำงานร่วมกันน่ะมันอาจจะทำด้วยกันได้ถ้ามีหัวที่บังคับมาแต่บางครั้งกันในแต่ละหัวย่อยๆเขาก็มีการคอมเมนต์กันเองเหมือนกันด้วยความที่ฉันน่ะถือไพ่แบบนี้เธอถือไพ่แบบนี้ฉันมีหน้าที่แบบนี้จนบางทีมันลืมไปว่าโกสูงสุดของงานน่ะมันมุ่งไปที่เดียวกันเพราะฉะนั้นตอนจบก็ถึงบอกว่าบางครั้งมันเหมือน Saving Private Ryan นั่นแหละที่เจมส์ไรอันน่ะก็คือในภาวะสงครามอะไรก็ตามเข้ามาแต่ทุกคนน่ะเป็นความวุ่นวายที่นำไปสู่จุดหมายเดียวกันสิ่งนี้มันบอกอะไรเรามันบอกว่าถ้าคุณอยู่ในองค์กรไหนก็ตามที่คนในองค์กรน่ะไม่ได้ทำเพื่อจุดหมายเดียวกันหรือคุณเซตเป้าหมายหรือผู้นำองค์กรเซตเป้าหมายให้ไปสู่จุดเดียวกันไม่ได้เมื่อนั้นน่ะข้างในองค์กรก็จะตีกันเองแล้วไม่เป็นการตีกันแบบทางการเมืองหรือจิตวิทยาหน่อยเช่นเราแบบว่าฉันไม่ทำทำไมฉันต้องทำให้เธอด้วยฉันต้องช่วยเธอด้วยฉันมีเป้าอย่างฉันอย่างอื่นอันนี้คือความผิดพลาดนะครับผมบางองค์กรจะเป็นว่าเขาเซตเป้าหมายให้ทีมนึงเป็นแบบนี้เซตเป้าหมายทีมนึงเป็นแบบนี้โดยที่ทั้งองค์กรไม่มีเป้าหมายร่วมกันงั้นเพราะว่าอีกทีมนึงต้องไปใช้งานอีกทีมนึงก็ถือว่าฉันต้องช่วยเธอในเมื่อฉันก็มีเป้าของฉันเธอก็มีเป้าของเธอมันอยู่ที่การบริหารจัดการจริงๆว่าเป้าที่เรามีมันจะร่วมกันหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องเจอนะครับผมและที่เขาบอกเป็นการเมืองบริษัทเข้าไปแล้วรู้สึกว่าคุยงานลำบากดูยากมากเพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าเราต้องไปคุยกับทีมอื่นคุยกับสายอื่นคุยกับคนอื่นในองค์กรหรือคุยกับแม้กระทั่งทีมใกล้ๆตัวเราหรือคนในทีมเราแต่ละคนยกอีโก้มาเป็นแบบกำแพงสูงใส่หัวตัวเองไว้แต่ละคนก็มีวิธีคิดไม่เหมือนกันมีไทเทิลชื่อไม่เหมือนกันมีอำนาจในการตัดสินใจไม่เหมือนกันแล้วเราต้องมาตีกันมันก็กลายว่าถ้าคนที่ใจดีก็ช่วยกันคนที่เห็นแก่ตัวหน่อยก็จะมองว่านี่เรื่องของเธอนี่คือเรื่องของฉันนี่เรื่องของเธอแยกกันมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะต้องเจอแน่ๆในวัยผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามนะทุกๆงานก็ต้องมีแบบนี้แล้วก็จะมีปัญหาที่แบบว่าเกิดขึ้นปะปายแล้วก็เดดไลน์อย่างเงี้ยพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆจะแก้มันได้ทันเวลาหรือเปล่ามันจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบไหนการที่เราตัดสินใจผิดไปนิดนึงการที่เราบอกผิดไปนิดนึงอาจจะทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาเลยก็ได้ไอ้นี่ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากเราว่ากองถ่ายในเรื่องเนี่ยที่ภาพดีแพมยกขึ้นมามันคือแค่เซตอัพหนึ่งของความเป็นผู้ใหญ่ที่ใช้เห็นในการทำงานนั่นเองว่าจริงๆในชีวิตของคนกองถ่ายก็เป็นแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วว่าชีวิตการทำงานของทุกอาชีพแบบมันก็มีปัญหาคล้ายๆแบบนี้หมดแหละแต่แค่มันอยู่ในบริบทที่มันต่างกันเท่านั้นเองไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างเรื่องนี้มันสอนเรื่องนี้ว่าไม่มีใครทำเก่งไปซะทุกอย่างทุกคนมีเรื่องของการเก่งของแต่ตัวเองป่าเก่งเรื่องอาร์ตเต้เก่งเรื่องตัดต่อพายเก่งเรื่องของการกำกับ
บะหมี่เก่งเรื่องของการแบบว่าคุยกับลูกค้าถูกปะมันทุกคนมีเรื่องที่เก่งของตัวเองทีเนี้ยการที่จะอยู่องค์กรเดียวกันได้หรือทำงานเป็นทีมได้มันคือต้องเอาความเก่งมารวมกันให้ได้ไม่ใช่ความเก่งแยกกันอยู่ถ้าความเก่งแยกกันอยู่ก็ทำได้แค่ส่วนของตัวเองก็ทำได้ไม่ดีเหมือนกันโอเคก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่บอกว่าหยิบอะไรขึ้นมาพูดมันดูจริงจังไว้ซะหมดเลยเพราะซีรีส์เขาทำมาจริงจังมากเนาะแต่ส่วนความหวานบ้างมันพูดความหวานของไรอันบ้างนะครับผมกับตัวของพี่เจนแล้วพี่เจนเริ่มมีใจนะดีๆใครมันจะแบบอยู่ดีมาแบบโอ้ติดตัวแบบผูกเชือกให้นู่นนี่นั่นให้มีความแบบมันมีความเข้าใกล้แปลกๆมันความรู้สึกคือมันไม่ได้เข้าใกล้กับคนที่เป็นแบบพี่เลี้ยงทั่วๆไปแต่มีความรู้สึกเอ็นดูแปลกๆมันมีความรู้สึกแบบเขาก็มีอะไรที่มันน่าเอ็นดูเนาะมันแบบมองเขาเวลาอยู่นี่ก็รู้สึกว่าเอ็นดูเขาขึ้นมาเขาไม่ค่อยผิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นอย่างเงี้ยมันเริ่มใจอ่อนลงเรื่อยๆมันมีฟีลแบบนั้นอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเริ่ม EP หน้าน่าจะเห็นภาพชัดขึ้น EP นี้ที่มันมีความกุ้มกิ่มบางอย่างเนาะในช่วงตอนแบบท้ายรถตู้ตอนช่วงท้ายเหมือนกันที่ดึงแล็กซีนออกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนทั่วไปไม่มีใครมาทำมันให้แบบนี้หรอกแต่นี่มันดูมีความเอ็นดูพิเศษมันมีความแบบเป็นแบบ most favorite อารมณ์แบบว่าถ้าสมมติในเวลาเด็กฝึกงานตอนเนี้ยน้องไรอันเป็น most favorite ของพี่เจนอยู่อะไรเงี้ยเป็นแบบคนที่ชอบที่สุดติ๊กถูกอยู่อะไรเงี้ยมันมีความอะไรแบบนั้นอยู่ไงต้องรอดูว่าจริงๆแล้วพี่เจนเขารู้สึกตอนไหนเขาแอบดูไรอันตอนไหนแต่ตอนนี้ไรอันก็แอบเผลอใจนะมีความรู้สึกว่ามองพี่เจนรู้สึกว่าตัวเองก็รู้สึกดีกับคนนี้นะเป็นคนที่ดูอบอุ่นจังเลยรอดูครับผมว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงแต่ตอนหน้าพี่แฮมไม่อยู่เมืองไทยนะครับผมไปอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นอาจจะมาช้านิดนึงนะครับผมมันจะมาวันอังคารวันพุธเลยนะครับผมขอโทษด้วยแล้วกันสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะจะมาช้าหน่อยก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันจริงๆจะมาช้าอีกหลายๆสัปดาห์เลยเพราะว่าหลังจากอาทิตย์หน้าพี่ไปต่างประเทศอาทิตย์ถัดไปพี่แฮมมีผ่าตัดไหล่พี่แฮมอาจจะอัดคลิปแล้วก็ตัดต่อได้ไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะปวดไหล่อะไรก็ได้พี่ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะฮะคิดว่ามาช้าไว้ก่อนละกันคิดว่ามาช้าแน่นอนก็อาจจะหลังจากเนี้ย EP 4, 5, 6เนี่ยประมาณเนี้ยน่าจะช้าทุกสัปดาห์นะครับผมก็แต่หวังว่าทุกคนยังติดตามกันอยู่เนาะถ้ามาช้าก็หวังเข้าใจว่ามาช้าแล้วยอดวิวจะหายคนอื่นอาจจะไปดูอย่างอื่นหมดแล้วนะครับผมหรือไม่มีเวลามาดูเนาะแต่ก็เข้าใจทุกคนเหมือนกันในการที่จะว่าเวลาจัดสรรมันไม่เท่ากันแต่ก็ต้องเข้าใจสถานการณ์สุขภาพของเราด้วยนะก็คือสุขภาพตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นก็ยอมที่จะมาช้าละกันแต่หวังว่าทุกคนใครอยากดูก็มาติดตามต่อกันได้แต่ถ้าสมมติว่าใครมองว่าไปดูของที่เร็วกว่าหรือช่องอื่นได้ก็ไปดูก่อนไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยววันไหนที่เรากลับมาได้เร็วเหมือนเดิมทันเหมือนเดิมก็ค่อยกลับมาดูก็ได้แต่ที่น่าอย่าต้องกด subscribe ไปด้วยนะครับผมอย่าทิ้งกันแล้วกันนะครับฝากกด subscribe ไปด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งคือฝากไลค์ฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้กับ The Trainee นะฝึกงานเทรนนีรับพี่ได้ไหมวันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากทุกคนไปด้วยกับช่อง ATH Channel วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย